จะเสนอให้สร้างสะพานข้ามไปฝั่งนู้น ก็เป็นทางเลือกหนึ่งของชาวบ้านเนี่ยนะก็ดีผ อ่ะ มก็ไม่ได้ขัดข้องเพราะผมก็บอกเราไม่ได้กำไรเลย เรา ถ้าเป็นเอกชนนี่ขึ้นราคาตั้งนานแล้วแม้ก็ขาดทุนอยู่ไม่ได้เพราะเราที่ว่าเราให้บริการสาธารณะคือไอ้เงินทุกบาทไม่ว่าค่าน้ำมันแพงค่าซ่อมบำรุงพนักงานนี่ก็มาจากภาษีของพี่น้องประชาชนงั้นเราก็ไม่อยากจะให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนจากการขึ้นค่าบริการค่าโดยสารเราก็เลยมีราคารถในทุกชนิดตรงเนี้ย20 บาทรถคนแก้คันเองผมว่ามีสงขลาแห่งเดียวตอนนี้ที่รถที่แบบนี้เยอะนะที่มีแต่อาจจะน้อยกว่านี้แล้วไม่เราก็มีชูชีพจริงๆกันเนี่ยที่ไอ้นี่ก็มีเรือยางด้วยแล้วมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกขึ้นลงก็ไม่เคยมีปัญหาไม่มีปัญหาอาจจะมีบ้างเวลากระแสน้ำมันแรงแล้วแต่นั้นอาจจะมีบ้างแต่ก็นานๆครั้งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่กำลังออกเนี่ยมอไซค์จะครึ่งลำเลยเกินครึ่งลำมอเตอร์ไซค์เยอะกว่าเยอะ มาก